Be Kind Mind where you embrace enhance and empathy สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ Be Kind Mind ค้นพบความสุขในทุกขณะเราขอเป็นพื้นที่เล็กๆที่อยากจะชวนคุณมาเรียนรู้ใจตัวเองและเติบโตไปพร้อมๆกันนะคะวันนี้อยู่กับดิฉันสนกฤษศรค่ะเราจะชวนคุยกันเรื่องการสื่อสารที่ดีนะคะเริ่มต้นจากการฟังตัวเองค่ะเริ่มแรกนะคะจริงๆแล้วทุกท่านทราบไหมคะว่าการสื่อสารเนี่ยเริ่มจากสติค่ะหลายๆท่านโฟกัสไปที่คำพูดว่าจะพูดยังไงให้ดูดีจะพูดยังไงให้คนชอบจะพูดยังไงให้คนฟังคล้อยตามแต่จริงๆแล้วสิ่งแรกที่สำคัญกว่าคำพูดก็คือใจค่ะใจที่มีสติใจที่รู้ทันตัวเองใจที่ไม่ไหลไปกับอารมณ์ชั่ววูบEmotional Intelligence ค่ะหรือว่า EQ นะคะบอกว่าการรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองคือรากฐานสำคัญของการสื่อสารที่ดีค่ะเพราะว่าอารมณ์คือเบื้องหลังของคำพูดอารมณ์คือพลังงานที่ส่งออกไปโดยไม่รู้ตัวถ้าเรากำลังโมโหแม้พยายามพูดดีแค่ไหนนะคะน้ำเสียงของเราก็สั่นแข็งหรือว่ามีความแข็งกร้าวออกมาอยู่ดีค่ะดังนั้นสติคือจุดเริ่มต้นค่ะก่อนที่เราจะพูดอะไรออกไปนะคะลองหยุดถามใจตัวคุณเองสักนิดนึงค่ะว่าตอนนั้นใจของเราเป็นยังไงใจของเรารู้สึกอะไรใจของเรากำลังสื่อสารเพราะว่าอยากให้เข้าใจหรือว่าอยากเอาชนะคนฟังประเด็นต่อมานะคะฟังตัวเองเท่ากับฟังคนอื่นได้ดีขึ้นหลายๆคนเข้าใจผิดค่ะว่าการสื่อสารที่ดีคือการพูดเก่งแต่จริงๆแล้วการสื่อสารที่ดีคือการฟังเก่งค่ะโดยเฉพาะการฟังตัวเองนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ฟังใจตัวเองเลยเราอาจจะสื่อสารออกไปโดยขาดความจริงใจหรือว่าไม่ตรงกับความรู้สึกที่แท้จริงของเราค่ะเมื่อเราเริ่มฝึกฟังตัวเองนะคะเราจะใจเย็นขึ้นเพราะเราจะรู้ว่าบางทีเราหงุดหงิดเพราะเราเหนื่อยไม่ใช่เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งทำอะไรผิดหรือเราอาจจะรู้ว่าบางทีเรากำลังเศร้าเราก็เลยอยากหาคนคุยไม่ได้อยากหาเหตุผลมาเถียงกันและนี่ก็คือทักษะที่สำคัญมากๆนะคะเพราะว่าคนที่เข้าใจตัวเองเนี่ยก็จะเข้าใจคนอื่นได้ง่ายขึ้นเพราะว่าถ้าเราไม่ได้มองคนอื่นด้วยความคาดหวังแต่เรามองด้วยความเข้าใจและความเมตตาเราก็จะมีการสื่อสารที่เรียกว่าเป็น peaceful communication นะคะสื่อสารอย่างสันติมากขึ้นค่ะประเด็นต่อมาค่ะคือคำพูดของเราเนี่ยคือเมล็ดพันธุ์คำพูดไม่ใช่แค่เสียงนะคะที่เปล่งออกไปแล้วเขาลอยหายไปแต่เขาเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เราปลูกเอาไว้ในใจของคนอื่นเพราะว่าถ้าเราเลือกปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความเข้าใจเลือกปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความจริงใจวันหนึ่งความสัมพันธ์ที่ดีก็จะผลิบานขึ้นมาแต่ว่าถ้าเราเลือกปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความโกรธคำประชดความเอาชนะความสัมพันธ์ก็จะเต็มไปด้วยหนามแล้ววันหนึ่งเราเองก็จะเจ็บจากหนามนั้นเช่นกันค่ะดังนั้นทุกครั้งก่อนที่เราจะพูดนะคะถามใจตัวเองก่อนค่ะว่าคำพูดของเราจะไปปลูกอะไรไว้ในใจคนฟังค่ะส่งท้ายนี้นะคะการสื่อสารที่ดีไม่ได้เริ่มจากคำพูดไม่ได้เริ่มจากเทคนิคค่ะแต่ว่ามันเริ่มจากใจที่นิ่งพอที่จะฟังตัวเองใจที่เปิดพอที่จะฟังคนอื่นและใจที่เลือกที่จะปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความเข้าใจมากกว่าเมล็ดพันธุ์แห่งความโกรธอกุศลหรือหงุดหงิดใดๆนะคะเมื่อเราฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะชีวิตของเราก็จะเบาขึ้นความสัมพันธ์ของเราก็จะดีขึ้นและโลกรอบๆตัวเราก็จะอ่อนโยนขึ้นได้จริงๆเพราะการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้เริ่มต้นง่ายๆตรงที่ใจของเราเองค่ะวันนี้ขอบคุณที่ทุกท่านรับฟังกันนะคะถ้าเกิดมีความคิดเห็นยังไงมีประสบการณ์ยังไงก็แชร์กันเข้ามาได้ในคอมเมนต์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ